พี่สวัสดีครับตอนนี้ก็มาออกจากตลาดร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยมาเลือกขนมนะครับไปให้โอชาลินดาขอบคุณพี่กนกออนนะครับให้ค่าขนมหลานมา500 บาทนะครับเดี๋ยวผมก็แบ่งให้น้องปิ๊กแล้วปิ๊กเลือกกันเลยน้องเลือกเอาจัก7-8 กล่องเลย12 บาททุกอย่างเลยใช่ไหมเต็งโอเคอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรครับขนมไข่ครับโอเคขอบคุณพี่กนกออนนะครับกับป้าป๋าขอให้พี่กนกออนร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเอาไปเลยเอาไป8 กล่อง9 กล่องเลยให้น้องปิ๊กด้วยครับ500 บาทพี่กนกออนให้มา500 บาทเดี๋ยวเราก็เอาซื้ออีกส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเงินที่เหลือก็จะไปซื้ออันขนมให้ลูกที่เซเว่นอีกนะครับขอบคุณพี่กนกออนครับพี่กนกออนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเลือกได้บ้างเอาไปได้7 กล่องเลยเอาไปอีก7 กล่องเลือกไหมนี่กันได้